เอาละค่ะ วันนี้อลินมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนได้ลองอ่านฉลากบนชนาการบนห่อขนมหลากหลายชนิด และลองวิเคราะห์ดูว่าขนมนี้สีอะไร พี่ๆน้องๆคะน้ำตาลในขนมห่อนี้0 กรัมอยู่ในโซนสีอะไรคะถูกต้องค่ะพี่ๆน้องๆคะขนมห่อนี้มีไขมัน5 กรัมพี่ๆน้องๆคิดว่าอยู่โซนสีไหนเหรอคะสีเหลืองใช่ไหมคะถูกต้องค่ะพี่ๆน้องๆคะขนมห่อนี้มีโซเดียม800 มิลลิกรัมอยู่ในโซนสีอะไรคะสีแดงใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ